งานแล้วยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพหาที่จอดฟังจ้าครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามช้างแล้วครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้เราเอาเจ้าทีแม็กมารอเปลี่ยนยางนะครับโดยมีผู้สนับสนุนก็คือยางเพียรี่นะครับได้ราคายางคือลด 50% เลยนะครับทุกรุ่นที่ลงแข่งขันก็คือได้ 50% เลยนะครับนี่ตอนนี้ก็รอเปลี่ยนยางอยู่นะครับดูยางเดิมของเรายางเดิมนี่จะเป็นยางก็คือเป็น160/60 R15 120/70 R15 นี่ครับได้ยาง 50% นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในสนามช้าง International Circuit นะครับก็นี่เป็นบริเวณหน้าพิษนะครับมี1ถึงนู่นแหละ30 กว่าแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้นอันนี้เราอยู่พิษที่13ครับเราอยู่พิษที่13กันนี่เดินเข้าเดินออกระวังรถในสนามที่กำลังเข้ามาพิษด้วยนะครับมาดูพิษเรามีอะไรกันบ้างเบอร์ไหนกันบ้าง
จะพามาดูครับวันนี้ เป็นกลุ่ม T-Max ที่เราลงสนามกันนะครับดูแต่ละคันมีแต่คันสุดๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพาเดินดูแต่ละพิษเลยครับเอาละครับ MT มาแล้วครับที่1มาแล้ว
nigga, lay it down.